ายอยุธยาแนครับตอนนี้ผมอยู่ที่หาดทรายเขาเต่านะครับตอนนี้4 โมงเกือบจะ4 โมงครึ่งนะครับอาทิตย์ยังร้อนนะครับตอนนี้มีเล่นไคท์บอร์ดกันเทียบเลยนะครับดูครับสุดยอดเลยครับเต็มเลยครับเล่นเก่งๆงั้นเลยที่ผมเห็นนี่กระโดดด้วยครับโอ้สุดยอดเลยครับอ๋อเก่งมากครับกระโดดไหมกระโดดไหมโอ้ครับเก่งนะโอ้ครับเต็มเลยครับโอ้เยียบเลยนะครับตรงนู้นที่เขาขึ้นตรงนู้นนะครับไคท์บอร์ดคนนะครับเล่นเก่งงั้นเลยนะครับวิ่งมาปุ๊บมีกระโดดด้วยนะครับโอ้โหเขาเล่นกันยังไงไม่พันกันเลยนะโอ้เรามองนี่ผมเห็นมองนี่อะไรมันเหมือนจะพันกันเลยนะยอดมาแล้วโอ้โหโน่นโอ้โหกระโดดสูงเลยอ่ะโอ้โหยอดอ่ะกระโดดสูงเลยอ่ะโน่นจะเข้าดูคนนี้ดูคนนี้นี่โอ้โหยอดเลยโอ้โหมาแล้วครับโอ้ดูปั๊บนี่โอ้โหยอดโอ้โห
นู้นเป็นเขาเต่านะครับ วัดเขาถ้ำนะครับบรรยากาศสวยครับคนเยอะนั้นเป็นวัดเขาเต่าเขาถ้ำลมอาจจะเข้านิดนึงนะครับปิกนิกครับปิกนิกเข้ายอดครับ เราเตรียมเสบียงกันเพียบเลยครับ วันนี้เราปิกนิกจริงๆครับเพราะว่าเรามีแก๊สปิกนิก ตรงนี้ครับแล้วก็โต๊ะนั่งโอ้โหบรรยากาศวันนี้ชิลๆมากเลยครับดูครับข้างหลังก็เป็นเขาตะเกียบนะครับเขาตะเกียบโหลมแรงนะครับตอนนี้มีฝรั่งนะครับ เล่นไคท์บอร์ดนะโอ้ฮิตมากครับไคท์บอร์ดนู่นก็เกาะสิงโตนะตรงนี้จะเป็นมันมีหลายชื่อนะเป็นเกาะสะเดาเกาะหนูเกาะแมวอะไรเนี่ยตรงนี้ตอนนี้ก็เสบียงก่อนครับหาเสบียงกันทำหมูโป๊ะนะลมแรงมากชายทะเลนี่โอ้โหยอดเลยครับปิกนิกนี่เย้เลยเอาไม่อยู่ลมแรงมากครับมีอะไรมากนะหมูโป๊ะก็มีเกลือน้ำปลารสดีซอสปลาทองจบครับง่ายๆ